ช่วงท่องไปกับล้อหมุนวันนี้เนี่ยนะคะ เราพาคุณผู้ชมมาตามหาเรื่องราวไทยๆกันจ้าถ้าเกิดว่าพูดถึงไทยเนี่ยโจนึกถึงอะไรคะ ไทยเป็นไทยเกิดเป็นไทยตะ เพลงอะเพลง อ๋อไม่ใช่นั่นเพลงพูดถึงไท อะไร ยใช่ไหม คะค่ะ ผ้าไทย มวยไทย อ่า พญาไทยอาหารไทย อาหารไทย อาหารไทย อยากให้ตอบคำนี้ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอก็คือข้าวต้มบ้านๆเลย ใช่ ข้าวต้มที่เรากินกันรู้จักกันทุกบ้าน ค่ะ คุยกับเจ้าของเขาดีกว่าจะได้รู้ที่มาที่ ที่มาที่ไปถูก แล้ว ต้อ ข้าง วต้มเขามีข้าวต้มอะไรบ้าง ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีคืออะไรเอ่ย โอ้โหเยอะจริงอะไรจริง ถ้าแถวบ้านก็เรียกกับข้าวเนาะ ถ้าไม่ใช่แถวบ้านไกลบ้านเราเรียกว่าอะไร ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้ง ให้ดูไฮโซมันจะ อ๋อ นิดนึงนี่ แนะนำตัวเองหน่อยครับ ค่ะ พี่แหม่ม ชื่อแหม่มนะคะ เป็นเจ้าของร้านต้มตุ๋นสูตรคุณย่าค่ะ ก็ถามถึงที่มาที่ไป ว่าทำไมถึงตั้งชื่อร้านนี้เดี๋ยวระหว่างถามระหว่างเล่าที่ขออนุญาตชิมด้วยนะ ได้ น้ำ ชิม ลาย ก่อนเลย ต่อ ร้อนๆจะได้แบบอร่อยเนาะบ้านก็คือเหมือนแบบเมื่อก่อนจะมีโรงงานขนมจีน แล้วคุณย่าจะใช้ให้แบบเป็นคนทำข้าว แล้วก็จะต้มแบบข้าวต้มหม้อใหญ่ๆ เพื่อเอาไปเลี้ยงคนงานอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเราก็เลยติดเวลาเราทำข้าวต้มเราก็จะทำแบบนี้ตลอด อย่างนี้เขาเรียกข้าวต้ม ข้าวต้มเครื่อง ข้าวต้มเครื่อง ใช่ ข้าวต้มเครื่อง พี่อยากจะชิมมันไหน อยาก ค ชิ รับ มนี้ อันนี้เป็น อันนี้ ข้าวต้มเครื่อง เป็นอะไร ปก ไอ้ ติ ที่ เนาะ มันเหลืองๆที่รออยู่นี่คือ ขิง ขิง ขิงอันนั้นพวกเลยนะคะ ขิงซอย จอค่ะโอ้โหนิสัยอ่ะนิสัยอ่ะ ไม่ชอบใช่ไหมพี่อ่ะ คุกนี่คุก อ๋อคุก คน เป็นไงบ้าง ได้หวานน้ำซุป ตามผมบ้าง หวานน้ำซุปไม่เอาขิงนะอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาขิงไม่เอาผักโร อร่อย ย อร่อยนะเนาะ อร่อย นี่อันนี้ อันนี้เป็นสูตรต้มยำอันนี้แบบคิดเอง อ๋อรู้สึกได้ถึงมีความเผ็ดนิดนึง ความเผ็ดนิดนึง แต่ผมก็สามารถใส่ท็อปปิ้งของผ ใส่ ม เข้า ได้ ไปเลย ผมถามไม่ได้เลยราคาข้าวต้มชามเท่าไหร่ครับเนี่ย อัน ธรรม นี้ ดา เราขายแค่10 บาท สังเกตได้ว่ามือสั่น ใช่ ถามจริงๆ ใช่ค่ะ เพราะตอนที่เปิดร้านอ่ะก่อนหน้านี้มันเปิดร้านข้าวแกงแล้วก็เหมือนแบบมันเงียบๆไปอะไรเงี้ย อ่า พอได้ไปประกวดนู่นนี่นั่นแล้วก็ได้แนวไอเดียหลายๆอย่าง ก็เลยแบบคุยกับพี่ชายว่าลองเปลี่ยนแนว ก็เลยลองมาทำร้านข้าวต้ม แล้วคุณแหม่มไปประกวดที่ไหนบ้างป่ะครับ หน้างานเหรอคะ ก็ที่ ไม่ใช่ประกวดทำอาหารใช่ไหม ประกวดทำอาหารประกวดนาง ต้อง งาม แก้มต้อง อ๋อ แก้มนะ ลืมนางงามคงอายุไม่ถึงแล้วไม่ใช่อายุไม่ได้ อายุไม่ได้ปัญหา ไปประกวดทำอาหารด้วย ใช่เผอิญว่าเป็นลูกค้าของแมคโครแล้วเขาเห็นว่าแหม่มชอบทำอาหาร แล้วแบบก็เขียนเป็นสกู๊ปเข้าไปให้เขาอะไรเงี้ยแล้วก็คือจากทั่วประเทศเลย ที่เขาส่งเข้าประกวดประมาณ 30,000 กว่าคนแหม่มติด1 ใน 10ก็คือแบบแต่ตอนที่ส่งเป็นร้านข้าวแกง แล้วก็ส่งเมนูแกงหวานไป แล้วร้านนี้มีกิมมิคอะไรอีกบ้างครับจุดเด่น จุดเด่นๆก็คือเป็นเล้ง อ่า ตัวนี้แบบก็ได้แนวไอเดียมาจากเชฟเหมือนกัน มีซอสเป็นสูตรพิเศษ พอทำออกมาแล้วก็เหมือนแบบมีลูกค้าแบบเฮ้ยพี่ไม่เหมือนที่อื่น อร่อย เหมือนต้มยำชอบสุดก็คือถ้วยนะ อันดับแรกคือน่ารักทั้งหมดเป็นกิมมิคน่ารักมาก ชอบเป็น เหมือนเรา ชอบ ย้อนรอย อัน เลย นี้ส ไท มัย ย คุณย่าพี่เลยนะ ใช่ค่ะ ย่าพี่ก็ใช้ถ้วยแบบนี้ ๆใช่ แต่เป็นคนชอบพวกวินเทจหน่อยอะไรเงี้ยไปหาซื้อมาเอง แล้วดูเขาให้ที่60 บาทแบบ ไม่กลัวแบบไม่อิ่ม ยอะ เนาะ กเลยใช่เป็นไงโอ้โหคุณพระคุณเจ้า คืนน้ำลายตาม น้ำลายฉันแตกเลย แซ่บมาก วันนี้น้ำข้น อันนี้น้ำข้นก็อร่อย ก็จะแบบนัวๆหน่อย ใช่ไม่เผ็ดมาก ใช่ ด้วย ไม่เผ็ดมาก แบบหมูตุ๋นนี่อ่ะ ละลายในมือเหรอ ปลา เปล่าเราไม่น่าเล่น แทบแบบไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะ เวลาเปิดปิดสมมติว่าใครอยากจะมาทานต้องมาตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ค่ะ เสร็จทุกอย่างก็ประมาณ5 โมง ค่ะ เปิดถึงตี 1นะคะ อ๋อ ห้าโมง 5 โม ใช่ ง 5 โมงเย็นถึง 5โม ตี งเย็น 1แล้วก็ ค่ะ ร้านก็จะตั้งอยู่ที่ปากซอย101 อ๋อ ลาดพร้าว101 ลาดพร้าว101ประมาณ100 เมตรจากปากซอยค่ะ ค่ะ ว่าถ้ายังไงถ้าไม่รู้พิกัดร้านหรือว่าอยากจะถามว่าวันนี้ร้านเปิดไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็โทรเข้ามาที่เบอร์โทร 0845422954 ได้ค่ะ รู้เปล่าว่าเป็นร้านแรกที่นั่งจิบไปเรื่อยๆลองถามพี่เบนดิ จริงป่ะ ปกติผมจะไม่ค่อย
ชิมเยอะ แล้วกินแบบโอ้โห ชิมแล้วก็จะวาง เลย ใช่ อันนี้ยังไม่หยุดเลยนะ ตั้งแต่ยัง ไป ไม่เริ่ม เรื่อย เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบ ว่าสนุก จิ๊บจ้อยแบบที่โจชอบกิน ใช่เพลินดีอะแล้วมันก็สนุก ใช่ เว้ยเราจะครีเอทอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยนะ มีให้เลือกหลายอย่างใช่ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณแหม่มแล้วก็ข้าวต้มตุ๋นสูตรคุณย่านั่นเอง ใช่แล้ว นะ ค่ะ รับ ขอบคุณ ขอบคุณ ค่ะ นะครับ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ เมื่อกี้พยายามจะกลืน เหมือนกัน